กลับมาพบกับ Kids DIY ค่ะ วันนี้จะชวนน้องๆมาสนุกกับผลไม้กันบ้าง ทั้งน่ารักและมีประโยชน์ด้วย ไปดูวิธีทำเมนูพี่หมีฟรุตตี้กันเลยค่ะ เราจะเตรียมเมลอนกันก่อนนะคะ ตัดเมลอนให้เป็นลูกวงกลมขนาดต่างๆเอาไว้ จากนั้นก็ใช้พิมพ์รูปทรงต่างๆนะคะ ตัดสตรอเบอรี่แล้วก็กล้วยหอมค่ะ พอเตรียมผลไม้แล้วนะคะ ก็นำมาประกอบร่างกันได้เลย วางเมลอนเป็นส่วนหน้าของพี่หมีนะคะ แล้วก็ตกแต่งหู ตา จมูก ตกแต่งเพิ่มเติมรอบๆนะคะด้วยสตรอเบอรี่แล้วก็กล้วยหอมค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะพี่หมีฟรุตตี้ของเราทำไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะแล้วก็น่ารับประทานมากๆด้วย ครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะ กด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ